หนุ่มขอโทษแล้วหลังเอาเพลง Your Boy TJ ไปร้องโดยไม่ขออนุญาตจากกรณีในโลกโซเชียลเมื่อนักร้องชื่อดัง Your Boy TJ ได้ทำการโพสต์ข้อความเดือดจับใจความได้ว่ามีคนนำผลงานเพลงของเขาไปร้องโดยไม่ขออนุญาตทาง Copy Show วิธีเล่น Playlist พร้อมกับลั่นข้อความสุดท้ายไว้ว่าถ้ามีเวลาว่างขนาดนั้นทำไมไม่แต่งเพลงเองก่อนต่อมาชายคนดังกล่าวได้ทำการขอโทษ Your Boy TJ เนื่องจากเขาได้ทำการเอาเพลงไปร้องเมื่อค่ำคืนวันที่21เมษายนที่ผ่านมาและตนก็ชื่นชอบ Your Boy TJ อยู่แล้วทำให้ได้นำเพลงมาร้องที่ร้านบ่อยๆและยอมรับผิดกับการกระทำที่เกิดขึ้นโดยไม่มีการขอและได้รับอนุญาตจากเจ้าของเพลงจึงในตอนแรกเขาไม่คิดว่าการนำเพลงมาร้องตามร้านแบบนี้แล้วจะผิดและในตอนนี้เขาได้รู้จริงๆแล้วว่าไม่ควรก๊อปปี้โชว์มาเล่นมันเหมือนเป็นการไม่ให้เกียรติศิลปินจึงอยากจะขอโทษYour Boy TJและแฟนคลับอีกครั้งจากนี้จะไม่ทำอีกแล้ว